วิธีที่3เพื่อลึกถึงสิ่งนี้ก็คือการทำให้พุทธจิตมุ่งสู่ออกมาในระดับสูงเพียงแต่ละท่านมีร่างจากการคิดของตนต่างๆมีเรื่องจะนำไปสู่การเกิดและการดับอยู่ตลอดกาลและนำไปสู่การทุกข์เดือดร้อนใจของสัตว์โลกและโลกอีกโดยสิ้นเชิงนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาของอื่นเมื่อจบดอกคำสอนของสุภาษิตทั้งหมดก็มีจุดประสงค์เพียงข้อเดียวที่พาตัวเราข้ามขึ้นให้พ้นเสียจากตูนเมืองความคิดแต่นี้ถ้าเราหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรด้วยทำสิ่งใดที่จะพาไปสอนเขาตอนนี้หมายความว่าเราปฏิบัติจึงหยุดคิดของความคิดของใจต่างๆด้วยได้ไม่มีอะไรสามารถเอาตัวคิดให้จิตซึ่งมันคิดไปตามกิเลสตัณหาต่างๆเรื่องแต่ละท่านนั้นร่างจากความคิดของใจจึงเริ่มจะนำไปสู่การเกิดการดับที่ประการและนำไปสู่ความสุขเดือดร้อนใจของสัตว์โลกและโลกอื่นโดยสิ้นเชิงนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้และอะไรในทำนองนั้นนานาชนิดเลยท่านผู้ต่อเข้าก่อนท่านนี้ครับว่าจิตเกิดขึ้นในจักรวาลนี้ได้ยังไงในโลกนี้ได้ยังไงจิตเกิดขึ้นในจักรวาลสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมันก็อยู่ในจักรวาลนั่นเองเป็นเรื่องแล้วก็มีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้นอยู่ในจักรวาลก่อนที่จิตจะมาจับให้เกิดรูปนะครับจิตมายังไงครับประกอบหลวงปู่ตัวนิดหนึ่งงานเดิมก็คือการบ้างของจักรวาลเข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาตัวเหตุก่อที่ใดมีรูปที่นั้นต้องมีนามที่ใดมีนามที่นั้นต้องมีรูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดปฏิกิริยาให้เปลี่ยนแปลงสลายการและเกิดการเวลาขึ้นคือรูปยังมีการดึงดูดซึ่งกันและกันจึงเป็นเหตุให้รูปเคลื่อนไหวและมุนรอบตัวเองตามปัจจัยรูปเคลื่อนไหวได้ต้องมีนามความว่างกันแรงรูปเคลื่อนไหวได้เมื่อสภาวะธรรมเป็นอย่างนี้สรรพสิ่งของวัตถุสสารมีชีวิตและไม่มีชีวิตจึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไตรลักษณ์เกิดดับติดต่อทุกขณะจิตไม่รำหยุดนิ่งให้คงทนเป็นปัจจุบันที่จะนับเมื่อเป็นปัจจุบันที่จะได้จิตก็เกิดมาจากรูปนามของจักรวาลมาเกิดนี้จิตก็เกิดมาจากรูปนามของจักรวาลนั่นเองฌานก็ร่างกายต้องแข็งหรือเปล่านั่นไม่แข็งต้องสามารถโอนอ่อนได้ตอนจุดไฟหลังแกนี่ไม่ได้เป็นฌานไม่ใช่อะไรเราเป็นพระไม่เข้าใจคือบางคนนั่งในตัวตรงเลยเวลานั้นเขาตอนเป็นฌานบางคนเขาบางทีเป็นภวังค์ก็จิตมันรวมแล้วก็จิตมันเกี่ยวไปแล้วก็ลุกไปทางตัวแล้วก็รายการจิตฌานก็มีไปได้ตอนนั้นอยู่ภาวะอยู่ในฌานหรือเปล่าแล้วก็อยู่ในฌานที่จิตมันเข้าจิตมันเข้ารวมแล้วคือหมายความว่าภวังค์นี่ก็เป็นฌานส่วนหนึ่งแน่ภวังค์หรือจิตมันลุกไปจากจิตหยาบไปถึงจิตเดียวมันลุกเข้าไปแค่เรียนถึงสว่างเลยคืออาการของฌานนี่กันคือวิญญาณนะครับนี่ก็เวลาเข้าถึงฌานแล้วร่างกายนี่จะตั้งตรงไม่งูนี่ก็ตรงนั่นแหละการให้ว่าการสติมันก็ตรงแต่บางคนที่ตอนนี้มันกำลังอยู่ในถึงฌานนี่แบบนั้นที่ว่าภวังค์ให้เกิดแล้วแต่จิตมันไปรวมแล้วจึงไปรวมแล้วเรางานจิตของเรามันยังก่อนก็ให้มันไปทั้งตัวไปจิตของเราดีแล้วก็ไม่ไปกันมันก็อยู่ตั้งตรงที่ตรงจะมีอะไรถามมีจะถามอะไรถามได้เลยคือเวลาเข้าสมาธิถ้าหากว่าตัวเราไม่ได้ไปยังไงคือเราเวลาเข้าสมาธิมันแบบเบาเหมือนกับไม่มีร่างกายนะเหมือนลอยนะแต่เรายังได้ยินอยู่
จะยืนอยู่เงินจะดีอยู่แล้วไม่ได้ที่มันลอยหรือบางครั้งมันก็เบาบางครั้งมันก็ลอยแต่ที่ตอนนี้เป็นสภาพอะไรมันกำลังอยู่ในปีติก็เป็นฐานเหมือนกันนะปีติมันมีหลายอย่างที่จะได้ปีติแห่งปัจจุบันอยู่แค่นั้นไม่ไปไหนก็ไม่ก้าวหน้าก็ทำเรื่อยๆแต่ก้าวหน้าไปทำไม่หยุดก็ทำเรื่อยๆมันคอยก้าวเองเปลี่ยนเรื่องมันจะเปลี่ยนเรื่อยนั้นไม่อยู่มันเป็นครั้งนี้แล้วมันไม่เป็นอีกเป็นอย่างอื่นเปลี่ยนไปแล้วก็เราทำประกอบเรื่อยๆไปมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆไปจนถึงยาของเราถึงที่สุดแล้วก็อยู่เองเรางานเป็นอย่างนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไปมันเป็นอย่างนี้แต่เราทำเรื่อยๆไปก็สมคิดไปแล้วประกอบด้วยกันก็ปัญญามันค่อยเกิดขึ้นใช่แล้วปัญญาของเราจริงแล้วก็คัดเลือกเองนะว่าอะไรควรเอาอะไรไม่ควรเอาอะไรจะรู้เองแต่มันยังอยู่ในนิมิตมันเยอะมันเยอะมันเยอะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเกิดนิดเกิดอย่างนั้นไม่ต้องตามเราไม่ต้องตามเราถ้าตามนิดอันนั้นมันมีที่คิดไม่ดูจิตของเราไปแล้วกันถ้าเราต้องการจะตัดนิดเหล่านั้นออกมาดูจิตของเราเห็นจิตชัดเจนโดยปัญญาอันลึกซึ้งแล้วก็สิ่งเหล่านั้นขาดเองไม่ต้องไปตัดของเราเนื่องจากเราเห็นจิตของเราอย่างมีน้อยมีการรับจิตไม่ได้ไม่ต้องพาไปตามเรื่องมาเป็นแบบนี้มันจะเป็นมีหลายคนเหมือนกันนะถ้าต้องการปฏิบัติใหม่ๆแต่อันนี้เรื่องนั้นมันแตกมาปรากฏเมื่อเรารู้ทันถึงการเราจะเห็นของสนองปฏิบัติของสนองแล้วมีพาไปทิศทางแล้วที่ตัวก็คือจิตเห็นจิตนั่นเองจิตเห็นจิตนั่นแหละเป็นตัวหมายส่วนที่เหมาะควรจะกำหนดไปตรงไหนจิตกำหนดทั้งจิตคือรู้อยู่ตรงไหนต้องกำหนดตัวตรงนั้นไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ตั้งไม่มีตัวมีตนอะไรตั้งไม่มีกำหนดว่าควรจะตั้งไว้จุดไหนคือรู้อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงนั้นสุดแต่ตั้งคืออยู่ตรงนั้นจะไม่อยู่ในคือรู้ไหนแล้วพูดในหน้าพูดขึ้นนะพูดขึ้นอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงคือรู้บางท่านบอกว่าให้ตั้งไว้ในภายในวงแขนบางท่านให้ตั้งไว้ที่หางจมูกกับคืบมืออะไรตั้งจิตกำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้ใช้หนอกยังใช้หนอกกำหนดที่เป็นก่อนที่ให้จิตเป็นสมาธิได้กำหนดจิตเป็นกำหนดการจิตนะอยู่ในจิตเป็นจิตเป็นจิตชั้นเดี๋ยวจิตอันนี้เรียกจิตนะที่จิตข้างนอกไม่ใช่ไม่ได้ต้องจิตอยู่ในจิตการจิตภายในเห็นจิตชัดเจนโดยปัญญานี่อะไรนักการจริงๆเราฝึกตามพื้นฐานแล้วฝึกตามอะไรนะและอารมณ์อื่นก็มาขาดไปเองที่เป็นเราเรื่องมีคำถามถึงเวลาปฏิบัติครั้งแรกนะครับควรจะวางสติวางจิตไว้ตรงไหนครั้งแรกที่เริ่มปฏิบัติครั้งแรกเริ่มปฏิบัติก็ไม่มีอะไรไม่ได้ทำท่านเองบริกรรมจะมีอะไรพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆสามอย่างแล้วก็พุทโธอย่างเดียวตอนที่ภาวนาพุทโธนั้นจิตอยู่ตรงไหนพุทโธมันนั่นแหละคือว่าพุทโธน่ะอยู่ตรงไหนเราจะต้องตั้งสติอยู่ตรงนั้นหมายความว่ามีอยู่สองอย่างพุทโธนี่พุทโธกว่านะคือว่าพุทโธนี่อันนี้พุทโธกว่านี่คือพุทโธคือความบริกรรมคือว่าพุทโธนี่คือจิตแล้วตัวพุทโธกับตัวพุทโธว่าพุทโธกับตัวพุทโธนี่เป็นของสิ่งเดียวกันจริงจะเป็นของว่างไม่มีอะไรพุทโธก็มีตัวมีตนอะไรตัวพุทโธก็มีตัวมีตนอะไรนั่นคือจิตที่แท้จริงแต่หาเห็นตัวเห็นตนมันไม่เห็นหรอกต้องเห็นโดยปัญญาอันลึกซึ้งต้องรู้โดยปัญญาอันลึกซึ้งถ้าเราทำญาณเห็นจิตนั้นมันกลายเป็นรูปนั่นแหละเป็นใจเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความสัจจะพร้อมเป็นไปเพื่อความสัจจะยิ่งเป็นไปเพื่อพระนิพพานทางตรงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นทำญาณเห็นจิตให้ชัดเจนโดยปัญญาเห็นด้วยนั่นเหมือนมันกลายไอ้นั่นแบบแต่ว่าปัญญาเรารู้ถึงจิตเราชัดเจนแล้วมันชัดเจนมันก็กลายเห็นรูปอย่างนั้นปัญญาเห็นจิตมันก็กลายเป็นรูปไม่จะเห็นการตำรามันเห็นโดยตนเองมันพูดขึ้นมาเลยมันจึงจะจับได้แต่เห็นการตำราแล้วไม่เห็นด้วยตัวหนังสือนะตัวที่แท้จริงแล้วเห็น
ที่จริงมันมีอยู่แล้วทุกคนจิตมันมีตัวมีตนอะไรดอกแต่มันมีอยู่แล้วในจิตมีทุกอย่างอยู่แล้วทุกคนในจิตนั่นแหละเป็นหลักธรรมเราจะหาหลักธรรมดูใช้สิ่งเราต้องหาจิตของเราหลักธรรมดูใช้สิ่งอยู่ที่จิตจนทั้งนอกไปอย่างนั้นแล้วมันจะไม่มีหลักธรรมใดๆเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมมันก็นอกไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังไม่ใช่จิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีจริงขอจงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียงคิดเมื่อนั้นเราอาจารย์ได้ว่าแทนแห่งการพูดจะได้ถูกตัดขาดไปแล้วที่ของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้วจิตนี้คือจิตที่ยังไม่อันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจักษ์อยู่แล้วในคนทุกคนแต่จึงมีความรู้สึกนึกคิดจะหลุดจะดิบได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าท้องเป็นประเทศจากทั้งหลายทั้งปวงก็ดีล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้นั้นไม่มีแตกต่างกันเลยการใจกลางทั้งหลายเกิดขึ้นจากอาชีพผิดๆนั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกนิดไม่มีหยุดธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดังเดิมของเรานั้นโดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่มีความหมายในความเป็นตัวตนแม้จะจัดประมาณอยู่เดียวสิ่งนี้คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเงียบเพราะมันมีอะไรเชื่อมมันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองเรื่องลับและกำหนดการเพียงแค่นั้นเองจนเข้าไปสู่สิ่งนี้ได้หลุดพ้นโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้หรือตัวเราเองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งนั้นในอัตตาที่เป็นที่ทั้งหมดทั้งสิ้นและสมบูรณ์ถึงสุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้อีกแล้วอาจารย์ขอไม่จำเป็นอะไรเลยนะตั้งใจหลักธรรมที่แท้จริงก็คือจิตของเรานั่นเองนอกจากนี้แล้วก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมซึ่งถ้านอกจากนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตจะถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่จิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริงก็จึงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้นเมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าคลองเงินคำพูดก็ได้ถูกตัดขาดไปแล้วพิษของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้วจิตนี้คือพุทธญาณอันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคนสัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดกระลุกกระดิกได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้นไม่มีแตกต่างกันเลยการแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดเท่านั้นย่อมนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งลึกลับแยกนอกกันพูดความเข้าใจอันนี้เองเราทำให้ผิดทางไปก็มีอะไรมากมายนักการเข้าใจผิดแล้วนี่แหละเราพากันเราพูดไปนอกดูนอกทางความจริงจะได้จริงก็ไม่มีอะไรมากมายนักพุทธะจิตก็คือพุทธะสิ่งสูงสุดมันย่อมรวมสิ่งทุกสิ่งเข้าไว้ในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในเบื้องสูงลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ต่ำต้อยที่สุดจึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในอกและแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำสิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมดและทุกสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะนั้นดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะอยู่แล้วตลอดเวลาถ้าพวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจ
ในจิตของเราเองนี่ให้สำเร็จเราค้นพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ด้วยความเข้าใจอันนั้นเท่านั้นมันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจำเป็นจะต้องแสวงหาแม้แต่อย่างใดเลยจิตของเรานั้นถ้าเราทำความสงบอยู่จริงๆเว้นขาดจากการคิดนึกซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่น้อยที่สุดเสียได้จริงๆตัวท้อของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นของว่างแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูปมันไม่เป็นเนื้อที่อะไรในที่ไหนแม้ที่จุดเดียวมันไม่ได้ตกลงสู่การบัญญัติว่าเป็นพวกที่มีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลยก็เหตุที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะเพราะจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้นมันเป็นการหรือเป็นกำเนิดซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นหรือไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยในการทำปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปตัวมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อสะดวกในการพูดเราพูดถึงจิตในฐานะที่เป็นตัวสติปัญญาแต่ในขณะที่มันไม่ทำการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมคือไม่ได้เป็นตัวสติปัญญาที่คิดนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่หรือไม่ใช่ความมีอยู่ยิ่งไปกว่านั้นอีกแม้ในขณะที่มันทำหน้าที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในฐานะที่ตอบสนองต่อกฎแห่งความเป็นเหตุและผลของกันและกันนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมโนทวารนั่นเองถ้าเราทราบความเป็นจริงคนนี้เราทำความสงบเงียบสงบอยู่ในภาวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้นพวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังนั้นเราควรเจริญจิตซึ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นจบอย่างนี้ก่อนนี่ก็ถูกบีบเข้ามานะคือผมเคยครั้งหนึ่งบีบจนทั้งมันหมดไปเลยแล้วมันออกไปอีกคล้ายๆกับมิติหนึ่งมันเป็นมิติที่นิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรเลยไม่มีความนึกคิดอะไรเลยอันนั้นเอาตรงนั้นให้เหมาะคือหมดความคิดแหละสิ่งที่ความคิดอะไรนั่นเป็นของเราหมดมันไอ้ความคิดทั้งตัวส่วนสำคัญไอ้ที่เขาไม่เราไปปรุงไปแต่งไปคอยเกิดตัวคิดไอ้ยุคคิดอันนั้นมันสำคัญมันดับแล้วมันยังมีสุขนะปู่ตัวนั้นน่ะสุขธรรมะแต่มันอธิบายไม่ได้ว่ามันไม่มีอะไรอธิบายมันอยู่เนื้อสัตว์มันอยู่เนื้อคำพูดครับมันอยู่ในคำพูดแบบนี้ไม่พูดหมดคำพูดแล้วเสร็จแล้วหลังจากที่ได้นะก็เพียรพยายามแทนที่ว่าจะเกิดอาการแบบถูกบีบเข้าไปนะฮะซึ่งขั้นแรกก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยทรมานมากคราวนี้ผมกลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกับเหมือนกับเขื่อนแตกแต่ก้นกบเนี่ยเหมือนกับเขื่อนแตกมีน้ำอย่างชนิดแรงมากขนาดเขื่อนอย่างใหญ่เลยแล้วพุ่งขึ้นมาข้างบนอันนั้นเป็นไงอันนั้นตัวนิมิตนะครับไม่เป็นไรคือเป็นตัวแบบหลอกจิตเราจิตเอาเป็นตัวนิมิตของภายนอกไม่การมันก็ได้ดอกสิ่งนั้นก็ดีถ้าเราอยากตัดมันออกไม่ต้องดูตามมันเป็นอย่างไรก็แต่ไม่ต้องดูตามไม่ดูจิตดูตามหลักดูต้นตอมาดูจิตมันไม่เอาสิ่งนั้นขาดเลยไม่ต้องมากิจการมันก็มีอย่างนั้นธรรมดาหลวงปู่ฮะแล้วอย่างจิตเนี่ยนะฮะถ้าอย่างไปนิพพานพรหมเนี่ยนะฮะพระพุทธองค์บอกว่าพวกที่ไปนิพพานพรหมเนี่ยเอาจิตไปด้วยอันนี้หมายความว่าอะไรว่าก็จิตมันไปในที่นั่นละมันไปเป็นคนอะไรก็เป็นมีการจิตนี่นั่นละเป็นพรหมแต่จิตเราเป็นส่วนที่พรหมทั้งนั้นเลยจะตายไปในเรื่องนั้นจะเป็นพรหมและส่วนที่ไปอรหันต์นี่ว่าทิ้งจิตเอาไว้กับโลกแต่แล้วนั้นไม่มีอะไรเหลือ
พอถึงอรหันต์แล้วก็ไม่หมดหมายความว่าอารมณ์ว่างเปล่าซึ่งเป็นช่วงนั้นนะครับเวลาดับจิตพอถึงอรหันต์แล้วจะถึงก็จะไปพูดถึงที่สุดที่สุดจริงๆมันก็ว่ามันมีอะไรเกิดมันเป็นเรื่องที่จิตที่น้อยที่สุดนะน้อยที่สุดคือประมาณนู้จิตที่เป็นประมาณนู้คือรูปมันน้อยที่สุดแล้วรูปมันน้อยที่สุดก็แยกให้น้อยไปอีกแล้วไม่มีอะไรที่แยกไปอีกแล้วจิตของเราเป็นที่ว่างเมื่อจิตของเราเป็นที่ว่างน้อยมากจึงให้ทำสูงสุดอย่างนั้นถ้าทำได้อันนี้อย่างนี้เข้าใจแล้วครับคือถ้าอย่างนี้ถ้าเรานั่งนี่ถ้าพูดถึงถ้าเราอย่างที่บอกว่าให้รักษาอารมณ์ก็คือรักษาอารมณ์ตอนที่เกิดความสงบที่เราความสุขที่เราอธิบายไม่ได้นั่นแหละให้สามารถจะเข้าไปในอารมณ์นั้นได้เร็วเข้าไปในอารมณ์ถ้าจะได้แล้วต้องเป็นเลยคือนี่คืออารมณ์ตัวว่างคือมีอะไรเหลือมันไม่คำพูดเลยมันอยู่เนื้อคำพูดถ้ามันไม่มากจริงๆมีอยู่เนื้อคำพูดเข้าใจแล้วเข้าใจใจไม่ออกแก้ยังไงนะเข้าใจออกไม่ต้องหายไม่งดไปไม่กำหนดจิตให้กำหนดจิตเอากำหนดจิตเอาหายใจออกกำหนดความรู้สึกนะอาจารย์ว่าถ้าอย่างนี้คือของเขาเนี่ยมาตรงข้ามกับผมนะผมถูกดีแต่เขากลายเป็นขยายออกแต่ลักษณะอาการที่แข็งเป็นหินนี่เหมือนกันอาการที่หายใจไม่ออกจนเหมือนกับจะขาดใจตายนี่เหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเขาผ่านไอ้จุดนี้ไปได้เขาก็ต้องเข้าไปในวิติสงบได้เนี่ยถูกแล้วถูกทางที่สุดแล้วใช่ไหมอาจารย์เข้าใจแล้วจะได้เรียนต่อที่แท้จริงคือจิตมันเป็นสิ่งที่เป็นที่น่าสนใจอย่างนี้มันจะมีหลักฐานอะไรเลยจิตนี่แหละคือหลักฐานซึ่งทั้งหมดเขาทำอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่จิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตนี้นั่นแหละเป็นหมายความถึงสิ่งที่สุดซึ่งมีอยู่จริงขอที่เลิกละการคิดและการอธิบายที่ไม่ได้จริงเมื่อนั้นเรากล่าวว่าเราไม่ต้องพูดที่ถูกตัดมาไปแล้วคือที่สุดก็คือพูดถึงสิ่งที่นั้นสุดจริงนะจุดนี้คือจุดที่ยังไม่ทันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในทุกคนแต่จึงมีความรู้สึกนึกคิดเลยสะดุดเข้าทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าพร้อมจะโทรศัพท์ทั้งหลายที่เกินเลยล้วนจะเป็นของธรรมชาติที่มีนั้นไม่มีใครการสอนการทั้งหลายเกิดขึ้นจากการคิดอย่างนั้นย่อมนำเราไปสู่การต่อต้านทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ไม่หยุดธรรมชาติแห่งความเป็นจิตการเดินทั้งหลายนั้นโดยความจริงอันสูงสุดนั้นเป็นสิ่งที่มีความหมายในการเป็นตัวตนแม้จะขาดไปมาไม่เดียวตรงนี้คือความว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งนี้และมีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่สุดที่เรียนรวมแล้วก็ต้องมาดูตัวนั่นเองคนเข้าไปสู่สิ่งที่ไม่ได้อยู่จริงโดยการเรียนตาต่อสิ่งนั้นโดยตัวเองสิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยที่เป็นสิ่งไม่อาจจะเป็นที่และคุณดูถึงที่สุดนั้นมีอะไรนอกจากนี้แล้วซึ่งจิตของเรานั้นถ้าเราทำความจริงหรือจริงๆเรื่องขาดจากความคิดนึกซึ่งเป็นการเป็นหลายที่จิตแม้ที่น้อยที่สุดเรื่องได้จริงๆแต่ถ้าทำงานก็ประสบออกมาเป็นเช่นว่าแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิจจารู้ไม่มีตัวตนอะไรเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกข์มันทุกข์แต่เหตุเนี่ยแล้วไม่มีอะไรตัวตนมันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเริงรักและสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงเมื่อภาพทั้งสี่ที่ประกอบกันขึ้นเป็นวิญญาณนั้นเป็นของว่างเปล่าสมมติถ้าทั้งสี่ทั้งรูปกายนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวของเรา
โลกจิตจริงแท้นั้นไม่มีรูปร่างและไม่มีอาการมาหรือไม่มีอาการไปธรรมชาติเป็นแท้ของเรานั้นเป็นสิ่งที่หนึ่งซึ่งมีความตั้งต้นขึ้นที่สังเกตและมีการขึ้นสุดลงที่สังขารแต่เป็นของสิ่งเดียวรวดเราไปรู้จักความเคลื่อนไหวใดๆในส่วนลึกจริงๆของมันทั้งหมดจิตของเรากับสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมเราอยู่นั้นเป็นสิ่งเดียวกันเราสามารถทำความเข้าใจกันนี้ได้จริงๆเราจะได้รู้ถึงความเห็นแจ้งรู้แจ้งชัดเจนในสิ่งนั้นเราเป็นผู้ที่ไม่ต้องท่องเที่ยวในโลกของสามสิ่งต่อไปเราจะเป็นผู้อยู่ในโลกเรามีสามนั้นเพียงไปสู่การเกิดอันที่ไม่เป็นนิดเดียวเราจะเป็นตัวของเราเองเท่านั้นเราจะจากความคิดปรุงแต่งโดยคิดเองและเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งสิ่งนั้นเราจะได้รู้ถึงภาวะแห่งความจริงมีอะไรที่แสงได้ดีต่อไปอันนี้นี่แหละที่หลักธรรมะที่เป็นหลักที่สอนอยู่ในที่นี้จริงที่สุดจริงจะนอกจากนั้นแหละมันจะไม่มีหลักธรรมใดๆเลยนี่แหละที่หลักธรรมจริงจะนอกจากนั้นแหละไม่ใช่จิตการกล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นี่แหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีจริงขอจึงเลิกหลักคิดและการอธิบายเสียหมดจุดดังนั้นเรากล่าวไว้ว่าทองคำพูดก็ถูกตัดแล้วทุกทั้งจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ่งซึ่งแล้วจิตนี้จิตสุดที่เดี๋ยวนี้อันใดซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคนจัดซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดเป็นหลักสูตรได้ทั้งหมดก็ดีและพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติทั้งนี้นั้นไม่มีแตกต่างกันเลยการจัดการทั้งหลายเกิดขึ้นจากระดับจิตนั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกนิดไม่มีหยุดตั้งแต่แห่งความเป็นพระดังเดิมทั้งแบบนั้นโดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีประมาณแห่งความเป็นตัวตนแม้แต่สักประมาณเดียวสิ่งนี้คือคำว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่สุดแห่งสงบเงียบและไม่มีอะไรเกี่ยวปนมันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเริงร่าและสมบูรณ์การเกิดนั่นเองจงเข้าไปสู่สิ่งนี้ได้ลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้ที่ตัวเราเองสิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่มันจะถึงสุดและจนถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้อีกแล้ว